วันนี้ผมจะมาแนะนำหูฟัง In-ear Monitor รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างแบรนด์จูเซียนะครับจูเซียกับซีรีวิวนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับเพิ่งวางขาย24เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่จูเซียคอลแลบซีรีวิวนะครับจูเซียเนี่ยเป็นแบรนด์ผู้ผลิตหูฟังของจีนนะอาจจะเป็นแบรนด์อินดี้สักหน่อยยังไม่แบบเป็นที่รู้จักมากนักนะครับแต่ถ้าคนเล่นหูฟังมาก่อนนะเนี่ยอาจจะคุ้นเคยอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตาอยู่บ้างผมลองไป Google ดูเนี่ยเห็นว่าซัพพอร์เตอร์เราโฮลิไซก็เคยนำเข้าหูฟังของจูเซียมาแล้วบางรุ่นนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เข้าใจว่ารุ่นนี้ก็ทางโฮลิไซก็อาจจะมีโอกาสได้นำเข้ามาอีกนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าผมเห็นข่าวอะไรเพิ่มเติมจะมาบอกก็แล้วกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับเป็นรุ่นที่ทางจูเซียเนี่ยเขาคอลแลบกับยูทูบเบอร์สายหูฟังนะครับช่อง C Review Z Review นะครับคุณซีออสแห่งช่อง Z Review เป็นยูทูบเบอร์สายหูฟังที่รีวิวพวกแกดเจ็ตพวกหูฟังเนี่ยคนตามหลักแสนนะ2-3 แสนนะครับก็คอลแลบกันระหว่างตัวคนรีวิวกับผู้ผลิตผลลัพธ์ก็น่าจะดีนะมันคล้ายๆกับ Truth Ear คอลแลบกับ Clinical นะครับคล้ายๆกันเลยตัวนี้ผมเห็นได้เปิดตัวที่งานแคนแจมที่สิงคโปร์ที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปฟังมีพวกนักรีวิวนะพวกยูทูบเบอร์หลายคนเลยที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนี่ยไปฟังแล้วก็แต่ละคนก็ให้คอมเมนต์อะไรต่างๆก็หลายๆคนก็พอทราบราคาจากในงานแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างตกใจว่าราคา 99.99 หรือประมาณ100 US ดอลลาร์คุณเป็นเงินไทยก็ 3,000 กลางๆเนี่ยมันได้เสียงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้ให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง AV Sky นะครับใครที่ดูแล้วมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากได้ความเห็นอะไรเพิ่มเติมสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับเราไปโซโล่กันจูเซียคอลแลบซีรีวิวรุ่น Defiant นะครับ Defiant ไปดูข้อมูลเบื้องต้นกันข้อมูลเนี่ยมาจากเว็บ Hi-Fi Go นะผมยังหาข้อมูลเบื้องต้นไอตัวจูเซียเองเขาเล็กมากเขาเป็นอินดี้นะก็เว็บไซต์ยังไม่มีเลยเข้าไปดูที่เว็บ Hi-Fi Go นะครับ Hi-Fi Go เป็นตัวแทนจำหน่ายของเขาอีกเจ้าหนึ่งนะของไทยเดี๋ยวรอทางโฮลิไซนะครับรอทางโฮลิไซเอาเข้ามาไปดูข้อมูลกันนะครับว่าตัวเนี้ยข้อมูลพื้นฐานอะไรเป็นยังไงเขาดีไซน์อะไรมายังไงบ้างก่อนอื่นบอกเลยนะจุดที่ผมเห็นแล้วผมว้าวมากหน้าตามันสวยแต่อย่างที่บอกนะสวยไม่เท่ากับเสียงดีเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นความสวยแล้วเนี่ยเราจะต้องแล้วเผื่อใจไว้ก่อนเวลาเห็นหูฟังสวยๆเนี่ยไม่ใช่ว่าสวยเท่ากับดีนะต้องลองฟังถึงจะรู้นะครับต้องลองฟังถึงจะรู้นี่ครับจูเซียคอลแลบซีรีวิวนะครับนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการส่วนนี้คือชื่อรุ่นนะครับ Defiant นะครับ Defiant ผมไปเปิด Dictionary นะครับ Defiant คำนี้นะแปลว่าท้าทายนะครับพูดง่ายว่าตั้งใจออกแบบให้มันมาท้าทายหูฟังที่มีอยู่ในตลาดทั้งหมดนั่นแหละนะครับส่วนซีรีวิวนี้ใครที่เคยดูรีวิวพวกหูฟังพวกแกดเจ็ตดักแอมอะไรพวกเนี้ยในช่องต่างประเทศก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับซีรีวิวก็เป็นยูทูบเบอร์สายหูฟังแกดเจ็ตที่ดังมากที่ต่างประเทศนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง In-ear แบบไฮบริดนะครับคือใช้ไดเวอร์ทั้ง Dynamic Driver 1 ตัวแล้วก็ Balance Major 3 ตัวตรงนี้ก็เฉยๆนะสำหรับผมก็มันมีหูฟังที่แบบบางรุ่นใช้เยอะกว่านี้อีกนะครับก็อันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนเบื้องต้นประมาณนี้นะครับหูฟังรุ่นนี้มี2สีนะครับคือสีเรนโบว์สีสายลุ้งอันนี้นะครับกับสีเจดกรีนก็คือสีเขียวนะครับก็แล้วแต่ชอบส่วนตัวผมชอบเรนโบว์มากกว่านะแต่ก็เห็นบางคนก็ชอบเจดกรีนก็แล้วแต่ชอบมี2สีทางเทคนิคเหมือนกันหมดนะต่างกันที่สีสันนะครับราคากันเนี่ยตามเนี้ยคุณเป็นเงินไทยนะก็ 99.99 นะครับสั่งจากต่างประเทศก็เหมือนเดิมนะสั่งจากต่างประเทศก็รับประกันก็เหนื่อยๆหน่อยแต่ถ้ารอสั่งจากตัวแทนจำหน่ายหรือรอสั่งจากโฮลิไซก็นะรับประกันเต็มแบบศูนย์ไทยนะครับที่มาที่ไปของตัวเนี้ยก็เขาก็อธิบายเหมือนที่เมื่อกี้อธิบายแหละซีรีวิวเป็นรีวิวเวอร์ที่เป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยแล้วก็ Defiant คือการร่วมมือกันระหว่างซีรีวิวแล้วก็จูเซียนะครับเขาบอกว่า has undergone 6 round of sample adjustment over 6 months นะครับเนี่ยก็กว่าจะได้เป็น
ตัวที่เป็นว่าเอาแบบนี้แหละเอาเสียงแบบนี้แหละนะครับต้องผ่านการเรียกว่าตรวจทานกันหรือว่าผ่านการถกกันกว่า6รอบด้วยกันมีต้นแบบ6รุ่นนะครับต้นแบบ6รุ่นใช้เวลาในการหาจุดจบไม่หาจุดจบใช้เวลาในการหาจุดร่วมกันนะคือแฮปปี้ทั้งคู่ทางจูเซียก็แฮปปี้ทาง C Review ก็แฮปปี้เนี่ย Z Review เนี่ยนะครับใช้เวลาถึง6เดือนนะครับผลลัพธ์ก็คือนะครับ A sound has been widely praised not only by C Review แต่ dedicated คือพูดง่ายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยได้เสียงที่แบบว่าไม่ใช่ว่าทางคุณ Z Review C Review แฮปปี้คนเดียวก็คือหลังจากที่เขาลองไปให้พวกกูรูนะหรือว่ารีวิวเวอร์ที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญในกลุ่มหูฟังเนี่ยฟังแล้วทุกคนก็พูดง่ายพยักหน้าตรงกันหมดอะไรทำนองนี้นะครับประมาณนี้ที่เหลือเขาก็คุยนะว่าเสียงมันดียังไงตรงนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันเองได้นะครับหลักๆเลยเนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้ทางเทคนิคนะเดี๋ยวผมพาไปดูทางเทคนิคดีกว่าเขาบอกว่านี่เป็น 4 driver hybrid system นะครับใช้ driver ทั้งหมด4ตัวก็คือ1 dynamic driver แล้วก็ balance damager 3ตัวนะครับแต่ละข้างนะครับเขาบอกว่าใช้ dynamic driver ขนาด10มิลลิเมตรนะครับตัว dynamic driver 10มิลลิเมตรก็คือแน่นอนรับหน้าที่ย่านความถี่ต่ำนะครับเป็น the third generation 10มิลลิเมตร dynamic driver เป็น dynamic driver ขนาด10มิลลิเมตรรุ่นที่3ของทางยูเซียแล้วนะครับคือพัฒนามาเป็นรุ่นที่3แล้วตัว diaphragm เนี่ยเป็น composite PU คือเป็น polyurethane ก็อันนี้ก็ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรนะครับแล้วก็ใช้แม่เหล็กนีโอไดเมียมที่มีเส้นแรงแม่เหล็กสูงนะครับมีความแรงแม่เหล็กสูงสามารถถ่ายทอดพลังเสียงเบสที่หนักแน่นและลงได้ลึกอันนี้คือคำยืนยันหรือว่าคำอ้างนะครับจากทางผู้ผลิตนะแล้วก็ตัว Balance Damager Driver ทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นคัสตอมคือสั่งผลิตนะครับ Juicia Defiant นะครับ Achieve unmatched quality in the mid range and excellent extension in the high frequency band อันนี้ก็เป็นคำอ้างของเขาเหมือนกันว่าคือสามารถให้ความกระจ่างชัดในย่านเสียงกลางแล้วก็ทั้งย่านเสียงแหลมเนี่ยก็สามารถทะยานขึ้นไปได้สูงริ้วอะไรทำนองนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมี crossover เป็น crossover ใช้ driver 4ตัวแต่ crossover 3 ทางนั่นหมายความว่ามี driver บางตัวเป็น driver คู่ผมบอกให้เลยตัวย่านความถี่ต่ำเนี่ยคือเป็น crossover 3 ทางแสดงว่ามันมี3ย่านความถี่ถูกไหมย่านความถี่ต่ำเป็นหน้าที่ของ driver 10มิลลิเมตร dynamic driver นะครับย่านความถี่เสียงกลางเป็นหน้าที่ของ balance damager คู่ใช้ driver balance damager คู่ตัวใหญ่หน่อยทำงานในย่านความถี่เสียงกลางแยกเสียงกลางไปถ้าเป็นลำโพงก็เป็นลำโพง3ทางนั่นแหละนะครับแล้วก็Balance Damager ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งรับหน้าที่ย่านความถี่สูงอะไรทำนองนี้นะครับก็อย่างที่เขาบอก Balance Damager ทั้ง3ตัวก็สั่งทำคือทำตามสเปคของเขาอะไรทำนองนี้นะครับตัว Ear Shell หรือว่าตัวกรอบหูฟังก็เป็นขึ้นรูปแบบเครื่องพิมพ์3มิติแบบ DLP ผมไม่แน่ใจคืออะไรนะเป็น High Precision DLP 3D Print Ear Shell นะครับเป็นเลซินนั่นแหละนะครับ with precision CNC mill face plate ก็คือไอตัวแผงหน้าเนี่ยแผงหน้าตรงเนี้ยใช้เครื่องจักร CNC ขึ้นรูปแล้วก็ทำลวดลายอะไรของเขาเนี่ย High Precision DLP 3D Printing อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ข้างในมีท่อจูนเสียง4ท่อผมก็ไม่รู้เขาจูนยังไงนะแต่เดี๋ยวเขามีรูปให้ดูข้างในนะครับก็ประมาณนี้สายหูฟังนะครับสายหูฟังเนี่ยเขาบอกเป็นสายพิเศษยังไงหัวมันเป็นโมดูล่าเป็นหูฟังราคา 3,000 กว่าบาทที่สายแถมดูดีมากๆ1มันเส้นไม่เล็กเส้นใหญ่โตพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวหัวขั้วต่อเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง 3.5 มิลลิเมตรซิงเกิลเอ็นกับ 4.4 บาลานซ์เลือกเปลี่ยนที่ปลายขั้วต่อได้เลยเป็นหัวโมดูล่าเปลี่ยนได้นะครับนี่คือสายแถมนะครับแล้วก็สายแถมตัวเนี้ยเขาบอกมีความพิเศษนิดนึงมันเป็นสายแถมรุ่นแฟร์เนี่ยรุ่นแฟร์ FLARE
เป็นสายแถมของจูเซียรุ่นแฟร์ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าเป็นสายปกติตัวเนี้ยจูเซียขายสายรุ่นนี้เป็นสายอัปเกรดอยู่แล้วแต่ว่าหยิบมาใช้กับหูฟังรุ่นนี้ให้เป็นสายสต็อกหรือสายแถมกับหูฟังเลยนะครับขั้วต่อที่หูฟังเป็น 2 pin 0.78 แต่ถ้ามันให้สายสเปคมาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะไปหาสายอัปเกรดทำไมเพราะว่าสายที่มันให้มาเป็นสายอัปเกรดอยู่แล้วนะครับมันสายอัปเกรดยังไงเดี๋ยวไปดูสเปคกันนะเขาอันนี้ผมพูดไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาให้เห็นตัวจริงกันนะอันนี้เป็นเดี๋ยวให้ดูรูปสายก่อนมีสายไหมนี่สายหน้าตาแบบนี้คือบอกตัวสายนะก็เป็นสายอัปเกรดอยู่แล้ว Defiant Flare นะครับเป็นสายสแตนดาร์ดที่มากับตัวหูฟังเลยนะครับตัวนำนะครับเขาบอกตัวนำเนี่ยเป็น Single Crystal Copper Silver Plate Single คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยไอ้สายเดี๋ยวนะสายเนี่ยข้างหนึ่งซ้ายขวาเนี่ยมันมีสายมา2เส้นนะของเส้น1บวกเส้น1ลบอ่ะมันเขาดีไซน์ให้สายเส้นหนึ่งอ่ะไอ้สายที่จะเป็นสีชมพูเนี่ยสีชมพูอมแดงๆเนี่ยตัวนำข้างในเนี่ยเป็นทองแดงซิงเกิลคริสตัลก็เป็นทองแดงผลึกเดี่ยวยาวๆก็ทำนองเดียวกับสาย OCC นั่นแหละนะ OCC Ono Continuous Casting คือเป็นสายทองแดงผลึกเดี่ยวคือผลึกยาวนั่นแหละนะครับซิงเกิลคริสตัลเนี่ยนะครับก็มันจะได้ความต่อเนื่องของเสียงอันนี้ทางเทคนิคนะคือมันจะไม่มีการผลึกแตกอยู่ในเนื้อตัวนำอะไรทำนองเนี้ยนะครับมันก็จะนำสัญญาณได้ราบลื่นขึ้นอันนี้ทางเทคนิคนะสำหรับตัวนำแบบ Single Crystal Copper ส่วนตัวนำอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็น Single Crystal Copper เหมือนกันแต่ว่าเคลือบด้วยเงินอีกที Silver Plate นะเป็น Silver Plate Single Crystal Copper นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ย Copper Core Provide Rich Mid and Low ก็คือไอตัวนำทองแดงก็ให้เสียงทุ้มเสียงกลางที่มีความอิ่มเข้มนะครับในขณะที่ Y Silver Plate Boost ไอสายที่เป็นตัวนำเงินก็จะช่วยให้ด้านความถี่สูงมันมีความกระจ่างชัดมากขึ้นพอรวมๆกันแล้วมันก็เป็นเสียงที่มีสมดุลที่ดีอะไรทำนองเนี้ยนะอันนี้ผู้ผลิตเขาคุยมาอย่างนี้นะครับส่วนรอใช้งานจริงเดี๋ยวรอผมวิจารณ์นิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นสเปคเขานะเป็นความบริสุทธิ์ 6N SP Single Plate OCC นะครับกับ Single Crystal Copper นะครับใช้ตัวนำเนี่ยเป็นสายฝอยนะครับเป็นสายฝอย70เส้นมีสายเส้นเล็กๆนะรวมกันเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ย70เส้นเพราะฉะนั้น4คอหมายถึงว่าเส้นหนึ่งเนี่ยมี4เส้นทั้งหมดก็รวมกันเป็น280เส้นนะครับเป็นสแตรนนะสแตรนคือสายฝอยนะครับก็มีความอ่อนตัวได้สายไม่แข็งเกร็งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หัวเห็นไหมหัวเป็นแบบโมดูล่าคือเปลี่ยน 3.5 ซิงเกิลเอ็นก็ได้หรือว่าเปลี่ยนเป็นไปเทอร์มิเนตเป็นบาลานซ์ 4.4 ก็ได้ไอหัวโมดูล่าตัวนี้นะเจ๋งอีกอย่างหนึ่งมันมีเกลียวล็อกเห็นไหมตรงเนี้ยพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บเราหมุนเกลียวล็อกแน่นเลยนะครับขั้วต่อด้านนี้ด้านเข้าหูฟังเป็น 2 pin 0.78 นะครับสายที่ให้มาความยาว 1.2 เมตรนะครับก็ถือว่าเพียงพอการใช้งานแล้วสายคุณภาพดีเลยเอาเมื่อกี้เราพูดถึงทางเทคนิคอะไรไปแล้วนะไปดูไดรเวอร์ที่เขาบอกนะดูตัวเนี่ยที่เหลือท่านผู้ชมไปดูในเว็บเพิ่มได้ก็เป็นโครงสร้างข้างในซับซ้อนเลยคือจุดเด่นที่เขาพยายามคุยนะคือนอกจากการแยกไดรเวอร์ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามีไตรพาดนะครับไตรพาดแดมอะคูสติกดักคือมันมีท่ออะคูสติกที่เขาคุยว่าเขาพยายามจะแดมให้คือเขาพยายามจะให้การตอบสนองความถี่มันไม่มีช่วงแบบว่าแวดขึ้นมาแดมปิ้งนะครับแดมเพื่อไม่ให้มันแวดขึ้นมาคือพูดง่ายทำยังไงก็ไม่รู้นะครับเขาก็คุมด้วยเนี่ยท่อเทอร์อะไรนำเสียงนะครับคือพูดง่ายท่อแต่ในย่านความถี่นำเสียงทุ้มก็มีท่อของมันเนี่ยดูจากรูปนี้นะอันนี้น่าจะเป็นตัว Dynamic Driver มั้ยใช่ไหมนี่ Dynamic Driver ตัวเนี้ยก็มีท่อของมันนะแล้วก็มีการแดมในท่ออะไรของเขาเนี่ยไม่รู้นะมองไม่เห็นนะครับอยู่ข้างในหมดนะไอ้ตรงนี้เป็นเสียงแหลมเนี่ยไดเวอร์เสียงแหลมเป็นบาลานซ์เมเจอร์ตัวเล็กๆเนี่ยนะตัวเนี้ยนะครับก็มีท่อของมันเนี่ยจูน for Crystal Clear ก็มีท่อนำเสียงพูดง่ายว่าทุกย่านความถี่มีท่อแยกของมันหมดเลยนะครับแล้วก็มารวมกันตรงปลายนะครับอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้มีระบบ pressure balance คือเป็น
ระบายแรงดันอากาศในหูเรานะครับคือใช้ไมโครเพอร์ฟอเรตซิสเต็มก็คือเป็นรูพุนเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับอาจจะแอบเจาะช่องเปิดเลยเพื่อระบายอากาศข้างในออกมานะไม่ให้หูเรามันอะไรทำนองนี้นะครับตัววงจร crossover 3 ทางมีแผ่นวงจรมี PCB นะก็คือ PCB crossover circuit เคลือบทองแผงวงจรภาค crossover แยกความถี่3 ทางเนี่ยเคลือบทองนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฝาปิด face plate นะCNC mill face plate with nickel accent ก็ไม่ได้บอกว่าขึ้นรูปด้วยวัสดุอะไรนะนั่นจะเป็นอลูมิเนียมอะไรทำนองนี้นะครับไอแผงปิดด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ด้านหน้าก็เป็นตะแกรงกันฝุ่นนะแล้วก็ประมาณนี้อันนี้ข้างในท่ออะไรที่เขาบอกนะมองไม่เห็นหรอกสุดท้ายแล้วก็ฟังอยู่ดีนะครับแต่มันแยกท่อแยกจูนท่อแล้วก็แยก3 ทางเนี่ยผมบอกให้เลยนะการทำอะไรที่ซับซ้อนแบบนี้นะครับมีผลลัพธ์2 อย่างคือออกมาดีใจหายเลยดีอย่างที่คิดเอาไว้อันที่2คือเละเทะนะครับคือถ้ามันไม่ได้เป็นตามที่คิดเละเทะครับออกมาเนี่ยแต่ถ้าทำมาดีมันควรจะออกมาดีอันนี้คือไดเวอร์ทั้ง3 ตัวที่เขาบอกนะครับไดเวอร์บาลานซ์เมเจอร์สำหรับความถี่สูงบาลานซ์เมเจอร์คู่ตัวใหญ่หน่อยใช้2 ตัวเลยนะสำหรับความถี่เสียงกลางนะครับแล้วก็ Dynamic Driver 10 มิลตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดนู่นนี่นั่นนะเขาบอกเป็นตัวใหม่เป็นเจเนอเรชันที่3แล้วใช่ไหม Third Generation Dynamic Driver นะครับคาร์บอน PU Composite Diaphragm ไอตัวโดมที่เป็น PU เคลือบคาร์บอนให้มันแข็งตัวได้มั้งหมายถึงว่าถ้าเป็นพลาสติกโพลียูริเทนอย่างเดียวที่เป็นแบบไดเวอร์พลาสติกมันอาจจะนิ่มไปเวลามันขยับแรงๆอะไรเงี้ยเขาก็เคลือบด้วยคาร์บอนเบสโค้ดเนี่ยเห็นไหม large dome PU4 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้แม่เหล็กแรงสูงนีโอไดเมียมแมกเนตก้อนเล็กๆอะไรเงี้ยการตอบสนองความถี่ของตัวไดเวอร์เสียงทุ้มนะครับDynamic Driver ก็ประมาณนี้คือเน้นที่ความถี่ต่ำเลยแล้วก็ low off อย่างเป็นธรรมชาติที่ย่านเสียงกลางเสียงสูงอะไรทำนองนี้นะครับประมาณนี้มีอะไรอีกไหมนี่คืออุปกรณ์ที่แถมมาจุกเดี๋ยวเราดูของจริงกันดีกว่าตัวนี้เนี่ยสเปคนะครับสเปค impedance เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่32 โอห์มไม่โหดมากเป็นอินเอียร์หลังๆอินเอียร์มัลติไดเวอร์เนี่ยโหดนะกว่าอิมพีแดนซ์ลงไปเหลือเลขตัวเดียวไอ้ตัวนี้ยัง32 โอห์มอยู่มีแนวโน้มว่าจะขับง่ายนะครับความไว109 เดซิเบลก็ค่อนข้างไวกลางๆไม่ได้โหดมากเหมือนกันการตอบสนองความถี่ก็ระบุมาแบบเนียมๆนะครับ20 เฮิร์ตซ์ถึง 20K ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับ นะครับก็น้อย isolation ก็กันเป็น passive noise isolation ก็คือการเสียงรบกวนจากภายนอกได้26 เดซิเบลก็ตามดีไซน์ของหูเขานะครับประมาณนี้สำหรับทางเทคนิคก็ประมาณนี้จบไปแล้วนะครับไปดูตัวจริงกันดีกว่ากล่องหน้าตาแบบนี้นะครับหูฟังราคา 3,000 กว่าบาทจูเซีย Defy หรือ Defiant นะครับไอ้คำนี้แปลว่าท้าทายนะตัวนี้สีเรนโบว์ผมว่ามันดูเท่มันซับซ้อนดีเขียวมันดูง่ายๆไปหน่อยนะอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบ frequency response ประมาณนี้ให้ดูผมก็ไม่ถนัดตีความจาก frequency response หรอกแต่หลายๆคนชอบนะครับตัวนี้ก็น่าจะ made in China นะเป็นหูฟังแบรนด์จีนนะครับโรงงานก็จีนน่าจะผลิตหูฟังใหญ่สุดแล้วแหละนะครับช่างไฮจินเหรียญเทคโนโลยีนะครับผู้ผลิตนะโรงงานที่ผลิตmanufacturer นะครับตัวเนี้ยอย่างที่บอกแบรนด์หูฟังเป็นแบรนด์เล็กๆน่าจะไม่ได้มีโรงงานของตัวเองแต่ว่าสั่งทำตามสเปคอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นจูเซียนี่โลโก้ของช่อง Z Review หรือ C Review นะเขาจะเป็นโลโก้อย่างนี้นะครับหลายคนจะคุ้นๆนะเขาคอลแลบกันก็คล้ายๆทูตเอียร์คอลแลบเคนิคอลนะครับซีโรเลสอะไรเงี้ยนะครับก็คือผู้ผลิตจับมือกับคนรีวิวประมาณว่าเฮ้ยฉันไม่รู้ว่าพวกเองชอบเสียงอะไรเนี่ยพวกเองมันร่วมออกแบบหูฟังกับฉันเลยออกมาพวกเองต้องถูกใจแน่นอนเพราะเองเป็นคนออกแบบเอง คือเองมีส่วนในการออกแบบด้วยเพราะฉะนั้นเวลาไปรีวิวเนี่ยมึงเต็มหนีไม่ได้นะเพราะมึงมีส่วนร่วมออกแบบด้วยอะไรทำนองนั้นนะไอตัวคนรีวิวเองเนี่ยก็เรียกง่ายว่าต้องเอาชื่อเสียงมาเป็นตัวประกันถูกไหมถ้ามีชื่อตัวเองมาออกแบบแล้วออกแบบมาเสียงห่วยเนี่ยตัวเองก็เสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีคนถามว่าถ้ามีหูฟังจะมาจอยกับ AV แต่คล้ายผมไม่กล้านะ ผมกลัวออกมาไม่ดี
ผมมาถนัดวิจารณ์ผมไม่ถนัดออกแบบ นะครับโอเคพูดเล่นๆนะไม่มีใครมาชวนหรอกช่องเราแค่20,000 กว่าซับเองอันนี้บอสกล่องเขานะตอนแรกส่งมาตกใจโหกล่องเบลอเลยกล่องอลังการกว่าที่คิดนะนี่ก็เป็นแผ่นอะไรเท่ๆของเขาหลังๆพวกสินค้าจีนชอบมีอะไรแบบนี้นะถามว่าเท่ไหมก็เท่ดีนะตัวหูฟังนี่นี่สวยตัวยิงสวยตอนที่เขามาเนี่ยเดี๋ยวนะตอนที่เขามาเนี่ยผมจำได้ว่าเขาใส่มาอย่างนี้เลยอ่ะเขาใส่มาอย่างเงี้ยแล้วก็สายหูฟังก็ใส่มาเลยนะเดี๋ยวนะมุมไหนวะนี่เนี่ยเขาใส่มาอย่างเงี้ยแล้วสายหูฟังเนี่ยตัวเนี้ยมันติดมาเลยนะแล้วเขาก็พับสายหูฟังเก็บมาตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยสายหูฟังเขาเสียบมาให้เลยจากโรงงานนะครับแล้วก็นี่กระเป๋าใส่คร่าวๆนะประมาณเนี้ยนะครับเอาขึ้นมาก็พร้อมใช้งานเลยแหละนะก่อนจะไปดูตัวจริงไปดูพวกอุปกรณ์เสริมก่อนให้อะไรมาบ้างนะอันนี้เป็นคู่มือเล่มเล็กไปหน่อยโน่นนี่นั่นมานะครับทั่วไปนะก็ทั่วไปเล่มเล็กไปนิดนึงอ่านยากหน่อยไม่เป็นไรไม่ค่อยได้อ่านอยู่แล้วล่ะหูฟังไม่รู้จะมีคู่มืออะไรไปทำไมนี่อันนี้เป็นของที่เขาให้มาด้วยนะครับมีผ้าเช็ดนะครับเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ผืนหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นที่ตั้งหูฟังมีโลโก้ของ C Review มาด้วยน่าจะเป็นที่ตั้งหูฟังมั้งนะครับใช้งานยังไงวะอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วเอาไว้ทำอะไรวะเอาไว้พันหูฟังนะใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันเขาให้มาด้วยเดี๋ยวไปเรียนรู้การใช้งานที่หลังแล้วกันนะน่าจะเป็นที่วางหูฟังนั่นแหละตอนแรกผมนึกว่าพวงกุญแจไม่ใช่นะครับที่เหลือไม่มีอะไรละนะครับคือไอ้พวกจุกหูฟังอะไรพวกเนี้ยเขาให้มันในนี้เลยใส่มันในกล่องนี้เลยไม่ใช่กล่องเคสตัวนี้เคสสวยนะถ้าเทียบกับหูฟังราคา 3,000 กว่าบาทด้วยกันเนี่ยผมถือว่าไอ้นี่ให้เคสแบบดูดีมาเลยนะคืออาจจะไม่ใช่หนังแท้หรอกแต่มันดูมีคลาสใช่ไหมมันดูมีคลาสเดี๋ยวดมไม่แน่นะไม่รู้เป็นหนังพิวหรือหนังแท้แต่ดูมีคลาสนะครับและเนี่ยมันให้มันหนาเพราะเขารู้ว่าสายเขาใหญ่แล้วก็หูฟังก็ตัวใหญ่เพราะนั้นเวลาเก็บจะได้เก็บง่ายๆเวลาเก็บจะได้เก็บง่ายๆคือมีสเปซนะไม่ใช่แบบแบนนิดเดียวซิปก็ลื่นดีนะเนี่ยชมซิปแล้วเนี่ยนะครับข้างในก็เก็บเนี่ยมีที่เก็บเยอะนะประมาณนี้นะเป็นเคสกึ่งแข็งนะเป็นเคสกระดองนะครับให้จุกหูฟังมาหลายแบบอันนี้เป็นแจ็คโมดูล่าที่บอกนะอันนี้เป็นแจ็ค 4.4 นะครับเอาไว้ให้เราเปลี่ยนพูดง่ายเป็นหูฟังที่เหมือนให้สายอัปเกรดมาเลยเหมือนให้สายอัปเกรดมาเลยไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนะครับจุกหูฟังให้มา3แบบด้วยกันนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมโอ้ไม่ใช่3เว้ยเดี๋ยวนะ3แบบเดี๋ยวแกะมาให้ดูให้เลือกใช้ได้แต่จุกที่มากับหูฟังเนี่ยจุกเนี้ยเป็นจุกที่ติดมากับหูฟังนะมีจุกสีขาวนะครับจุกสีขาวไส้ขาวจุกหูฟังเขาใส่เนี่ยใส่ถุงไว้ง่ายแบบนี้แหละนะครับจุกหูฟังเนี่ยมีผลกับเสียงเยอะมากสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับสีขาวเนี่ยให้มา3ไซส์นะครับตัวที่ผมใส่อยู่แล้วนะ1ไซส์แล้วก็อีก2ไซส์นะจุกขาวขุ่นนะครับแล้วก็มีจุกดำไส้แดงเนี่ยจุกดำไส้แดงแล้วก็จุกโฟมให้มาไซส์เดียวเพราะโฟมมันยืดหยุ่นนะครับอันนี้เป็นจุกโฟมนะครับจุกดำไส้แดงเนี่ยเนื้อจะหนาแล้วแกนตรงกลางมันจะรูปทรงมันต่างกันนิดหน่อยกับสีขาวเห็นไหมนะครับ
แล้วมันจะหนากว่ามันจะแข็งกว่ามันเหมือนเนื้อซิลิโคนจะหนากว่าในขณะที่ไส้ขาวเนี่ยเนื้อขอบเนี่ยเนื้อซิลิโคนจะบางๆและนิ่มกว่านะครับผมลองฟังแล้วผมลองฟังเสร็จแล้วผมกลัวจะจำไม่ได้ผมก็เลยจดช็อตโน้ตเอาไว้นะเนี่ยจะอ่านให้ฟังจุกขาวนะครับเสียงโอเพนฟังสบายนะครับกว้างลึกสมดุลนะจุกขาวอุ้ยจุกขาวคืนนี้ท่านผู้ชมเอาไปลองนะสมมติซื้อไปแล้วเนี่ยลองดูแล้วดูว่าเห็นด้วยกับผมไหมแต่ผมฟังแล้วเสียงไม่เหมือนกันนะจุกขาวตัวเนี้ยนะครับลองกับไอหูฟังตัวเนี้ยเสียงโอเพนฟังสบายกว้างลึกสมดุลนะครับส่วนจุกดำไส้แดงนะครับจุกดำไส้แดงหนาอิ่มเสียงจะหนาขึ้นมาเลยนะหนาอิ่มด้านลึกเด่นกว่าด้านกว้างแสดงว่าไอเนี้ยไม่ค่อยกว้างออกไปทางลึกอย่างเดียวเน้นด้านลึกแล้วก็เสียงมันจะหนามีความหนาเหมือนบูสต์เสียงทุ้มมันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีผลนะชัดเจนนะครับจุกหูฟังนอกจากขนาดที่มันต้องพอดีหูแล้วเนี่ยคาแรคเตอร์หรือว่าเนื้อวัสดุมีผลนะครับส่วนในจุกโฟมปกติผมไม่ค่อยเลือกอยู่แล้วนะจุกโฟมเนี่ยนุ่มส่วนใหญ่ออกไปโทนนุ่มเลยเหมือนมีฟิลเตอร์บางๆนะจุกโฟมแบบนี้นะครับจุกที่เป็นฟองน้ำนะครับจุดที่เป็นแบบเนี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวแน่นอนผมเลือกจุกขาวนะครับเสียงโปร่งฟังสบายแล้วก็กว้างลึกสมดุลนะครับตัวนี้เนี่ยนี่ให้ดูตัวจริงสวยไหมคือก่อนหน้านี้ผมพยายามจะถ่ายรูปมันนะเอา iPhone ถ่ายรูปแล้วพยายามจะลงโซเชียลนะหามุมสวยๆไม่ก็ได้คือถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวยเท่าตัวจริงผมก็เลยไม่ลงนะครับเนี่ยสีมันอันนี้คือสีเรนโบว์นะแล้วดูสายหูฟังที่เขาให้มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรื่องเสียงคุยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงช่องนี้ไม่แนะนำสเปคไม่แนะนำเรียกว่าไม่แนะนำแบบรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเราคุยเรื่องเสียงแน่นอนครับเดี๋ยวจะไล่ไปทีละสเต็ปนี่คือสายที่เขาให้มานะครับชมพูฟ้านะครับจำได้ไหมเมื่อกี้ชมพูก็ข้างในเป็นตัวนำทองแดงผลึกเดี่ยวส่วนสีฟ้าก็เป็นทองแดงผลึกเดี่ยวเคลือบเงินอะไรทำนองนี้นะครับก็แยกซ้ายแยกขวาพยายามให้ดูนะตัวสายเนี่ยไม่ค่อยมีไมโครโฟนิกนะเสียงมันคือสายมันมีทั้งความยืดหยุ่นทั้งความหนึบๆนะครับเพราะสายมันตันนะสิมันตึบนะมันไม่ค่อยแบบมันไม่กระด้างมากถ้ากระด้างเวลาเราจับสายเสียงมันจะเข้าไปเขาเรียกไมโครโฟนิกนะอันนี้สายมันค่อนข้างมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความหนึบอยู่นะครับแล้วก็นี่ดูให้ดูตัวสายดูดีสำหรับเป็นสายแถมในงบประมาณหูฟังราคา 3,000 กว่าบาทนะอะไรเงี้ยอันนี้ทางด้านหัวนะครับเป็นหัวโมดูล่าที่บอกนะครับเวลาเราจะถอดหัวเปลี่ยนนะสมมติเปลี่ยนจากซิงเกิลเอ็นเป็นบาลานซ์นะครับดูดีๆนะต้องหมุนสกรูตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็นเกลียวดึงเลยไม่ได้นะเป็นสกรูอย่างนี้นะครับเห็นไหมแล้วค่อยดึงออกนะครับดึงตรงๆนะครับเนี่ยขั้วต่อมันมีเขี้ยวนะเห็นไหมมันมีร่องบากอยู่เห็นไหมครับมันมีทิศทางนะเวลาใส่มันจะมีกำหนดนะครับไม่ใช่ว่ายัดรูไหนก็ได้นะเห็นไหมด้านนี้มันจะมีบากอยู่เห็นไหมแล้วมีเครื่องหมายสีจุดดำๆบอกนะครับส่วนด้านในอย่างเงี้ยมันก็จะมีด้านที่เป็นบ่าเป็นเขี้ยวออกมานะเวลาเสียบก็ให้มันตรงแล้วกันนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้ามันเข้าไปได้เนี่ยมันจะเข้าง่ายๆอย่าฝืนนะครับตรงนี้ระวังนะมองยากเหมือนกันนะมันเล็กนิดเดียวนี่เวลาเสียบเข้าถ้าเข้าได้ถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยมันจะติดเลยถ้าออกแรงประมาณนึงแล้วติดอย่าฝืนนะเดี๋ยวพังนะครับมองยากเหมือนกันนะเนี่ยแต่พวกนี้เราไม่ค่อยได้เปลี่ยนบ่อยๆอยู่แล้วนะครับขนาดมันเล็กนะแต่ไอ้เล็กเกินไปเนี่ยมันทำให้มองยาก
ไม่แน่ใจอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนนะพังนะนี่เข้าไปตรงๆนี้ถ้าเข้าได้มันจะไม่ติดอะไรเลยนะแต่มันจะแน่นนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูว่าถ้าเป็นแจ็คบาลานซ์นะคือแม้ว่าจะตรงแล้วแต่มันก็แน่นนะมันมีความแน่นของมันอยู่นะนี่วิธีนี้ง่ายๆเอากล้องมือถือสมัยเนี้ยส่องเข้าไปนะครับมันจะเป็นเห็นไหมข้างบนอันเนี้ยมันจะเป็นบ่าอย่างเงี้ยครับแต่นี้แหละมันได้ความแน่นหนาไงเนี่ยบาลานซ์ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยครับใส่เข้าไปเสร็จแล้วมันยังมีอันเนี้ยมันยังมีแหวนล็อกอีกครับเอาแหวนขันเกลียวเข้าไปนะครับเนี่ยแค่เนี้ยมันก็เป็นแปลงเป็น 4.4 บาลานซ์แล้วนะครับง่ายๆแบบนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังผมลองฟังนะตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูส่วนประกอบที่เหลือนะจุกตะแกรงด้านในนะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะทั่วๆไปแต่ก็งานก็เรียบร้อยดีนะครับงานเรียบร้อยดีบอดี้เนื่องจากมันเป็นมัลติไดเวอร์แล้วก็มีท่อมีอะไรเต็มไปหมดแน่นอนนะครับค่อนข้างใหญ่บอดี้ค่อนข้างใหญ่เลยแหละนะครับเดี๋ยวช่วงแนะนำเสียงตัวเนี้ยผมเกริ่นไว้ก่อนว่าไอหูฟังตัวเนี้ยเป็นหูฟังที่ทำให้ผมต้องหยิบหูฟังอินเอียร์ที่ผมมีอยู่เยอะมากๆเพื่อจะมาลองฟังกับมันนะเพราะว่ามันมีหลายๆแง่มุมที่ผมรู้สึกตอนแรกนะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าตกลงเสียงมันเป็นยังไงกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ดูก่อนบอดี้ผมถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เนื่องจากมันใหญ่แล้วมันยังมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะอันนี้จูเซีย L นะครับข้างซ้ายข้างขวานี่อันนี้มีโลโก้ Z Review นะมีโลโก้ C Review แล้วก็เห็นไหมเนี่ย Defense นะครับนี่ข้างขวานะครับคือบอดี้มันค่อนข้างใหญ่ก็จริงแต่ว่าสังเกตไหมว่ามันมีส่วนเว้าส่วนโค้งมันพยายามจะทำส่วนเว้าส่วนโค้งมันเลยเป็นหูฟังอินเอียร์ที่บอดี้ใหญ่ที่ใส่แล้วไม่ค่อยรู้สึกอึดอัดมากนะครับคือสำหรับผมมันใส่แล้วค่อนข้างจะกระชับพอสมควรแล้วก็สังเกตไหมครับว่าแกนมันยื่นค่อนข้างเยอะเนี่ยแกนมันยื่นออกมาค่อนข้างเยอะก็ตัวเนี้ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรการสวมใส่แต่ถ้าเกิดคุณใส่แล้วนอนเนี่ยอาจจะทับเพราะมันตัวมันบอดี้มันใหญ่เท่านั้นเองครับส่วนตรงเนี้ยถ้ามันจะหลุดจากที่หูเกี่ยวก็ขยับมันหน่อยนะครับให้มันแบบพอดีกระชับนะสำหรับผมตัวเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดคนที่กลัวหูฟังตัวใหญ่มากๆอาจจะต้องไปลองใส่ดูก่อนหาโอกาสลองใส่ดูก่อนนะแล้วก็อันนี้เป็นขั้วมันก็ชัดเจนนะซ้ายขวานะผมชอบมากพวกขั้วที่บอกชัดๆเลยเนี่ยขวานะครับอันนี้ซ้ายนะดูง่ายนะ LR นะครับให้ดู 0.78 ทูพินแน่นทุกจุดนี่ก็แน่นนี่ให้ดูอะไรเห็นไหมช่องเนี้ยมันช่องระบายอากาศอะไรสักอย่างเห็นไหมเนี่ยมันมีรูเปิดเนี่ยมีรูเปิดเหมือนช่องระบายอากาศอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจุดเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมซึ่งไม่รู้จูนเรื่องอะคูสติกหรือว่าจูนเรื่องระบายแรงดันในหูนะเห็นไหมช่องเนี้ยมันก็มีรายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยหลังๆไอ้พวกหูฟังดีไซน์รายละเอียดมันเยอะนะอันนี้ขั้วทูพิน 0.78 ผมคิดว่าถ้าจะเล่นกับสายอัปเกรดก็เล่นได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องไปทำอะไรละขามันค่อนข้างฟิตมาเลยนะเล็งดีๆไอ้ใส่ทูพินนี่ก็ต้องดูดีๆนะเดี๋ยวกดปุ๊บไปขาหักไปซวยเลยขยับให้มันตรงก่อนนะมันแน่นเลยไอ้ตัวเนี้ยนี่คือสายสต็อกนะโหแน่นปุ๊บเลยจบเรื่องการแนะนำตัวไปแล้วนะครับคราวนี้เราเข้าสู่ช่วงที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่ผมมาใช้เวลาฟังไอ้ตัวเนี้ยอยู่ประมาณ2 สัปดาห์กว่าๆนะครับฟังอย่างอื่นทำอย่างอื่นไปเรื่อยแหละไม่ได้นั่งฟังทั้งวันหรอกนะครับมีข้อสรุปมาดังนี้ครับเบื้องต้นนะครับ
เป็นหูฟัง Hybrid Multi Driver นะครับที่มีความไวค่อนข้างสูงนะครับจุดเด่นคือมีความไวค่อนข้างสูงแล้วก็แม้ว่าตัวหูฟังจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับการสวมใส่นะผมสามารถใส่มันได้สบายๆที่บอกว่าไม่มีปัญหาการสวมใส่นะก็เพราะหนึ่งเรื่องส่วนเว้าส่วนโค้งมันนี่แหละนะครับแล้วก็มีคือมันใหญ่แต่มันไม่ได้ทื่อๆอ่ะมันมีการปาดโน่นปาดนี่แล้วก็ตัวแกนค่อนข้างยาวอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วตัวแกนมันยืดมาเยอะก็ใส่ได้สบายๆออกแบบรับกับช่องหูดีนะครับอุปกรณ์ที่มาตรฐานที่ให้มาก็อย่างที่บอกอยู่ในระดับดีงาม ดีงามตามท้องเรื่องนะทั้งตัวเคสทั้งตัวสายหูฟังที่เป็นแบบเปลี่ยนได้นะครับอัปเกรดเปลี่ยนเป็นบาลานซ์ได้อะไรเงี้ยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมช็อตโน้ตด้วยว่านะครับการทำความรู้จักหูฟังรุ่นนี้ผมจำเป็นจะต้องหยิบหูฟัง In-ear Monitor มาลองเทียบมากถึง 7-8 ตัวนะครับเพื่อจะหานิยามของเสียงให้กับหูฟังรุ่นนี้นะครับพูดง่ายว่าผมต้องหยิบหูฟังมาหลายรุ่นมากหลายสไตล์ด้วยนะครับเพื่อจะลองเทียบกับหูฟังตัวนี้แล้วดูซิว่าเฮ้ยตกลงหูฟังตัวนี้เป็นยังไงกันแน่นะครับคืออย่างนี้ครับที่ต้องหยิบหลายตัวเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเป็นเพราะว่าตอนผมฟังแว็บแรกนะฟังแว็บแรกเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันเปิดนะครับแต่พอฟังไปสักพักเนี่ยมันก็ออกเป็นหูฟังโทนนุ่มละมุนผมก็ตกลงเสียงมันเป็นยังไงกันแน่วะนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องอาศัยการเปรียบเทียบกับหูฟังที่มีอยู่นะครับแล้วก็หรือว่าหูฟังที่มันใช้งานกันจนคุ้นเคยเนี่ยนะครับจนได้ข้อสรุปดังนี้นะครับข้อสรุปก็คือถ้าเทียบกับหูฟังอย่าง Truth Ear Zero Bluetooth Sifka Tre หรือว่า Givi Ear KE4 นะครับชัดเจนว่า Defiant นะครับเป็นหูฟังที่อยู่ในกลุ่มหูฟังโทนเสียงกระจ่างชัดเจนครับถ้าเทียบหูฟัง Truth Ear 2 รุ่นนะครับระหว่าง Zero Bluetooth กับ Zero Red เนี่ยตัว Defiant เนี่ยกระเดียดไปทาง Zero Red มากกว่านะครับออกไปโทนเปิดไม่ใช่โทนที่มีคัลเลอร์ในย่านเสียงทุ้มอะไรอย่างนี้นะครับเป็นหูฟังโทนเสียงเปิดกระจ่างชัดทุ้มดีแหลมดีกลางไม่จมนะครับบาลานซ์เสียงมาดีเลยแถมขับง่ายด้วยครับแต่ผมวงเล็บนิดนึงว่าคำว่าขับง่ายในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเอาแดกแอมถูกๆกากๆมาใช้กับมันก็ได้นะมันต้องการคุณภาพประมาณหนึ่งเพราะความช่างฟ้องของมันนะครับโทนเสียงที่เปิดกระจ่างนั่นหมายความว่ามันมีความช่างฟ้องอยู่นะครับแต่ที่บอกว่ามันไม่เปลืองแอมเพราะว่ามันไม่ได้ต้องการแอมอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เปรียบเทียบมาในการเปรียบเทียบถ้าผมเปิดเพลงเดียวกันยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างเนี้ยอย่างแทร็ก Patricia Barber นะ Company อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเพลงนี้ถ้าผมเปิดเพลงนี้หูฟังคู่แรกนะครับเป็นการเปรียบเทียบตัว Defiant นะครับ Juicia Defiant เทียบกับ Zero Red นะครับเมื่อเทียบ Defiant นะครับกับ Zero Red ตัวนี้นะZero Red ตัวนี้นะ Zero Red เนี่ยขับยากกว่าเยอะครับอย่างเพลง Company เนี่ยเอาระดับเสียงที่ผมแฮปปี้นะตัว Defiant เนี่ยวอลลุ่มแค่91เองนะครับจากเกณฑ์ระดับมีเดียมนะครับในเครื่องเล่น FiO M11S นะครับเอาต์พุตทาง Single N 3.5 เนี่ยตัว Defiant เนี่ยใช้วอลลุ่มแค่91นะครับส่วน Zero Red เนี่ยปาไป103ต่างกันประมาณ10กว่าระดับนะครับตัว Zero Red เนี่ยเป็นไดรเวอร์คู่นะครับเป็นไดรเวอร์ไดนามิกคู่10มิลลิเมตร 7.8 มิลลิเมตรเป็นไดนามิกทั้งคู่เลยนะครับ2ตัวนี้เทียบกันนะครับ Zero Red เนี่ยความไวต่ำกว่ากันอย่างชัดเจนนะครับเสียงไม่กว้างเท่าแบนด์วิดต์แคบกว่านะครับโดยเฉพาะในย่านความถี่สูงนั่นหมายความว่า Zero Red เนี่ยทางด้านพอขึ้นแหลมไปเนี่ยไอ้นี่ไปไกลกว่าเยอะแต่ Zero Red ไปแล้วมันอั้นนะครับการแยกแยะรายละเอียดตลอดทั้งย่านความถี่เนี่ยเป็นรอง Defiant อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะในย่านเสียงกลางขึ้นไปเวลามีรายละเอียดรวมกันเยอะๆเนี่ยครับการแยกแยะรายละเอียดของ Zero Red เนี่ยสู้ Defiant ไม่ได้เลยนะครับทำให้ตัวZero Redเนี่ยมันฟังดูเมื่อเทียบกันนะครับเมื่อเทียบกันคู่นี้ทำให้ Zero Red ฟังดูมีอาการอั้นของไดนามิกเสียงมากกว่าอย่างชัดเจนนะครับทำให้มันฟังดูอึดอัดกว่าผ่อนคลายน้อยกว่าตัว Defiant นะครับเรื่องเสียงที่ฟังอึดอัดนะครับเวลาที่ผมเปิดอย่างอัลบั้มนี้มันอาจจะมีเครื่องดนตรีอะไรเยอะ
พอผมขยับไปฟังเพลงง่ายๆเนี่ยนีเจินมาชัวนะครับของเป็นเพลงเก่านะของเติ้งลี่จินนะครับเนี่ยจากอัลบั้มเนี่ยนะเพลงเนี้ยมันมีความไพเราะมีความหวานในตัวของมันอยู่แล้วแต่ว่าดนตรีสมัยเก่าๆแบบออริจินอลนะเครื่องดนตรีจะไม่เยอะแล้วดนตรีจะเล่นง่ายๆเบสไอเสียงไอคิกดัมนะมันจะตึกง่ายๆเป็นจังหวะแบบเพลงแบบยุค70 80นะดนตรีมันจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะแต่คือพอซิโลเลสมันมีอาการอั้นเนี่ยของไดนามิกเนี่ยมันก็เลยทำให้ฟังเพลงง่ายๆอย่างเงี้ยมันรายละเอียดมันออกน้อยกว่าท่านผู้ชมรายละเอียดมันออกน้อยกว่าคือกลายเป็นว่าฟังเพลงง่ายๆเงี้ยยิ่งไอหูฟังที่พอเทียบกันเงี้ยไอ้นี่มันคือดีเทลเลยมันพลั่งพลูเลยในขณะที่นี่มันเหมือนกับออกนะแต่ออกมาไม่สุดนะครับมันไม่สุดมันมีอาการอั้นๆนะแล้วก็กินวัตต์มากกว่าด้วยนะครับผ่านไปแล้วสำหรับการเปรียบเทียบคู่แรกชัดเจนนะว่าส่วนตัวผมแฮปปี้กับตัว Defiant มากกว่านะชัดเจนนะคือมันชัดเจนแล้วว่าคุณเพิ่มจากราคา 2,000 กว่าบาทใน Zero Rate ไปเป็น 3,000 กว่าบาทใน Defiant แล้วคุณจะได้อะไรมันชัดเจนมากนะครับได้เยอะแบบคุ้มค่าในการอัปเกรดด้วยนะครับตัวต่อไปเมื่อกี้เจอ Dynamic Driver คู่นะครับคราวนี้เนี่ยไปเจออีกคู่หนึ่งที่ผมจะเปรียบเทียบนะคือเวลาผมเลือกมาผมจะเลือกตัวที่มันพอจะมีอะไรบางอย่างให้เปรียบเทียบกันได้หรือว่าเสียงไปในโทนเดียวกันนะครับจะเป็นไปในโทนเดียวกันก่อนถ้าเสียงไปคนละโทนผมจะไม่ค่อยหยิบมานะเพราะว่ามันคนละโทนอ่ะมันเทียบมันก็เยอะไปหมดนะคือตัวต่อไปที่ผมจะเทียบคือตัวนี้ครับ SIMGOT EW 300นะครับ SIMGOT EW 300เนี่ยเป็นหูฟัง Hybrid In-Ear เหมือนกันก็คือมีการใช้ Dynamic Driver 10 มิลลิเมตรนะครับทำงานร่วมกับ Plana Driver อีก1ตัวแล้วก็ Piezo Driver อีก1ตัวคือโดยพื้นฐานทางเทคนิคเนี่ยผมว่าหูฟัง2ตัวนี้มีความเรียกว่าไม่ได้ทิ้งกันมากจุดหนึ่งก็คือเท่าที่สังเกตนะตัว EW 300เนี่ยบอดี้เล็กกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ2ตัวนี้เนี่ยความไวเนี่ยสูสีกันด้วยนะครับในเพลงอย่างเพลงคอมพานีเนี่ยตัวเปิดเพลงคอมพานีนี่ตัว Defiant เนี่ยวอลลุ่มอยู่ที่91ใช่ไหมครับ91ตัว EW 300เพิ่มไปอีกนิดนึงคือวอลลุ่มอยู่ที่94นะครับเปรียบเทียบกันนะ EW 300นะครับซึ่งมีเบสฟังสนุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็ยังคงแสดงบุคลิกตรงนั้นออกมามากกว่าหมายถึงว่าเบสมันออกแนวกระทุ้งมากกว่าตัว Defiant นะครับโทนเสียงตัว EW 300มีลักษณะ V shape มากกว่าคือยกทุ้มยกแหลมแล้วก็กดกลางลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อเทียบกันกับระหว่างคู่นี้นะครับตัวนี้เนี่ยการแยกแยะรายละเอียดในย่านเสียงกลางและเสียงแหลมนะครับผมช็อตโน้ตไว้ว่ามีความคล้ายกันนะภาพรวมในสูสีถ้าพูดถึงในย่านความถี่เสียงกลางความถี่เสียงสูงนะคู่นี้มีลักษณะอะไรหลายอย่างคล้ายกันต่างกันชัดเจนในย่านความถี่ต่ำไอเนี่ยออกไปทางเน้นทุ้มเบสกระแทกแต่ลงได้ไม่ลึกในขณะที่ Defiant เนี่ยสมดุลทั้งทุ้มหรือว่าความลึกเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีรายละเอียดตรงนั้นมากกว่าไอ้นี่เน้นฟังสนุกเด้งโจ๊ะอะไรเงี้ยส่วนย่านกลางแหลมเนี่ยถือว่าเบื้องต้นนี่ถือว่ามีความคล้ายกันมากนะครับคล้ายกันมากแต่อาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวแต่มีคือไปในโทนเดียวกันนะครับผมช็อตโน้ตไว้ว่าแต่ว่าด้วยความที่ไอตัวเนี้ยมันมีเสียงทุ้มที่หนุนหนาๆนะครับมีเนื้อเสียงทุ้มหนุนขึ้นมาอยู่เกือบตลอดเวลาเนี่ยมันก็เลยเด่นที่ Impact ของเสียงทุ้มนะครับแล้วก็แต่ว่าย่านรายละเอียดในการแยกแยะย่านความถี่ต่ำเนี่ย Defiant ดีกว่าอย่างที่พี่ผมบอกนะ Defiant ลึกกว่าแล้วก็แยกแยะดีเทลได้ดีกว่าแต่ถ้าเอาสนุกไอ้นี่สนุกกว่าคือโจ๊ะกว่าแต่ถ้าคุณฟังแบบมอนิเตอร์ฟังแบบออดิโอไฟล์เนี่ยไอ้นี่มีรายละเอียดมีดีเทลเยอะกว่าคือความอ่อนแก่ของเสียงทุ้มในแต่ละโน้ตตรงนั้นหรือว่าความลึกของเสียงที่มันลากลงไปได้อย่างเป็นธรรมชาติผมว่า Defiant ทำได้ดีกว่านะครับทำได้ดีกว่าไอ้ตัวนี้พอทุ้มมันโจ๊ะหน่อยคราวนี้เสียงกลางมันก็เลยติดขึ้นมาตรงกลางต่ำมันก็เลยแบบมีอาการแบบอมทุ้มหน่อยๆนะครับอมทุ้มหน่อยๆเวลาไปฟังเนี่ยไปฟังเติ้งลี่จินไอเพลงเมื่อกี้เพลงที่มันเน้นเสียงร้องเน้นเสียงดนตรีน้อยๆชิ้นเนี่ย
มันก็เลยฟังดูกระทุ้งคือไอเพลงชุดเนี้ยมันเน้นหวานเนี่ยพอมาเจอแนวกระทุ้งมันก็เลยฟังแบบแปลกๆนิดนึงนะครับแปลกๆนิดนึงไอ้นี่ฟังโปร่งฟังพลิ้วกว่ากันเยอะนะเวลาเจอเพลงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเจอเพลงแบบ Patricia Barber นะออกไปทางแจ๊สที่มีแบบจังหวะหนักแน่นจนเกือบจะเป็นเพลงล็อกอยู่แล้วเนี่ยไอ้ทุ้มที่สนุกเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอเจอเพลงหวานปุ๊บไอ้นี่เริ่มแบบดูแล้วเป็นรองละเพราะมันไม่ค่อยหวานเท่าอะไรท่านนั้นเองอะไรประมาณนี้นะครับไปตัวต่อไปแล้วขยับจากราคา 2,000 กว่าบาทนะครับของทั้ง Zero Rate แล้วก็ SIMGOT EW 300เนี่ยไปเป็น R-Full Performer 5นะครับ R-Full Performer 5เนี่ยเป็น Hybrid Multi Driver เหมือนกันนะครับคือเป็นหูฟังที่โด่งดังในตลาดอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับเมื่อสักปี2ปีที่ผ่านมานะครับราคาขายอยู่ในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ราคาคร่าวๆนะครับตอนนี้เรากำลังเทียบหูฟังราคา 3,000 กว่ากับ 6,000 กว่านะครับเกือบเท่าตัวประมาณเท่าตัว R-Full Performer 5 ใช้1 Dynamic Driver แล้วก็ใช้ Balance Armature 4 ตัวนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้ผมผิดคาดมากที่สุดครับท่านผู้ชมคือถ้าเราดูจากราคาเนี่ยทุกคนต้องจิบตัวนี้อยู่แล้วนะแต่ผมฟังแล้วนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยหยิบ Performa 5 ตัวเนี้ยมาพูดถึงสักเท่าไหร่สังเกตไหมว่าผมมี R-Full Performa 5 นะแต่ว่าผมหยิบมันมาอ้างถึงน้อยมากคือเทียบกันคู่นี้นะครับฟังดีๆนะ Performa 5 เนี่ยครับเว็บแรกเนี่ยฟังดูเนี่ยชัดเจนเลยทันทีว่าเสียงมันไม่กว้างเท่า Defiant นะครับแบนด์วิดต์ก็แคบกว่านะครับโดยเฉพาะในย่านความถี่ต่ำตัว Defiant เนี่ยลงได้ลึกกว่าเฉยเลยนะครับส่วน Performer 5 เนี่ยเด่นตรงนี้โทนเสียงกลางเนี่ยคือกลางต่ำกลางสูงเนี่ยฟังเพลินๆดูมีความอิ่มและหนากว่าตัว Defiant เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะไอ้ตัวนี้ Performer 5 ดูมีอิ่มมีหนากว่าแต่ความเปิดความกระจ่างชัดเนี่ยก็แลกกันพอมันอิ่มหนาปุ๊บมันก็เปิดกระจ่างไม่เท่าไอ้ตัวนี้นะครับคราวนี้เนี่ยแปลกนิดนึงว่าไอ้เสียงที่มีความอิ่มความหนาของ Performer 5 เนี่ยเมื่อเวลามันเจอเค้นนะครับเวลามีรายละเอียดเสียงเยอะๆออกมาประดังประเดกันออกมาเนี่ยนะครับ Performer 5 กับติดเสียงแข็งเกร็งแล้วก็พุ่งกว่าเลยทำให้มันฟังไม่สบายหูเมื่อเทียบกับ Defiant คือถ้าเราเปิดเบาๆหรือว่าเพลงที่มันมีรายละเอียดน้อยๆเหมือน Performer 5 เสียงกลางเสียงอะไรมันดูมีความอิ่มมากกว่าแต่พอเจอรายละเอียดมันเข้ามาเนี่ยแบบว่าประดังประเดงเข้ามาเนี่ยไอ้นี่กับแข็งขึ้นมาซะงั้นนะครับมันพุ่งแข็งอ่ะมันออกมาเป็นลักษณะพุ่งไงเหมือนเราฟังลำโพงเล็ก2ทางอ่ะคือถ้าเราฟังเบาๆรายละเอียดน้อยๆชิ้นอ่ะเสียงมันดูอิ่มมีเนื้อแต่พอมันโดนอัดโดนกระทุ้งโดนแบบมีดนตรีเยอะๆโผล่ประโคมขึ้นมาไอ้นี่คอนโทรลได้ดีกว่าเฉยเลยนะครับไอ้นี่กลับกลายเป็นว่าเหมือนเสียรูปนะมันแข็งมันพุ่งนะครับอันเนี้ยอาจจะเป็นจริงๆนะ Performer 5 มันมีอาการนี้อยู่ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยโปรดมันมากนักนะคือมันมีจุดเด่นของมันแหละนะแต่พอมันฟังบางทีกับบางเพลงบางสไตล์มันแข็งเสียงมันแข็งขึ้นมาเลยนะครับอีกอันนึงที่ทำให้เห็นจุดอ่อนของไอ้ตัว Performer 5 นี่มากๆเมื่อเทียบหูฟังที่ถูกกว่ามันเกือบครึ่งหนึ่งนะครับคือกับการเป็นเพลงง่ายๆอย่างเงี้ยนีเจิร์นเมอร์ชัวเนี่ยของเติ้งลี่จินเพลงนี้อย่างที่ผมบอกดนตรีมันน้อยชิ้นมากนะแล้วมันก็มีเบสแบบดนตรียุค 70-80 นะคือคิกดำนะกลายเป็นว่าฟังเพลงนี้ด้วยกันอะ P5 เนี่ยเสียงเขาเรียกว่าเสียงกระเทือนของคิกดำเนี่ยหายไปเลยมันห้วนไปเลยมันคือมันเนื่องจากทุ้มของ P5 เนี่ย Performer 5 มันลงได้ไม่ลึกพอเราเจอเวลาคิกดำกระเดื่องเวลามันกระแทกเนี่ยมันห้วนนะมันไม่มีเขาเรียกผมใช้คำว่าสแลมคือมันไม่มีการสะเทือนหรือกระพือออกมาให้เราได้คือมีน้อยมากมันห้วนมันสั้นมันกระชับมากในขณะที่ไอเนี่ยมันออกมาสบายไอ Defiant เนี่ยแทร็กเนี้ยกลับกลายเป็นว่าแทร็กที่ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยทำให้ Performer 5 ดูสู้ Defiant ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับซึ่งผมแปลกใจมากว่าโหราคาหูฟังก็ขนาดนี้อะไรเงี้ยนะ
เนี่ยแท็กเนี่ยชัดเจนไอ้แท็กง่ายๆแบบเนี้ยผมอันนี้เป็นอะไรที่ทำให้ผมแปลกใจมากๆเลยแต่เพราะราคาไม่ใช่เป็นตัวโบกกำหนดทุกอย่างเสมอไปนะครับคราวนี้เนี่ยมาถึงตัวสุดท้ายเห็นไหมเป็นหูฟังที่ผมเทียบเยอะมากคือนี่คือตัวที่ผมคิดว่าเอามาเทียบกันได้นะมันยังมีพวกที่แบบว่าคนละโทนเสียงนะไอ้พวกที่เหลือที่คนละโทนเสียงผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างมี Truth Ear Zero Bluetooth มี Give Ear KE4 แล้วก็มีเนี่ยตัวSifka Tray นะครับมันคนละโทนก็เลยไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกันโดยตรงนะครับส่วน SIMGOT EM6L นั้นไป Bright เลยอันนั้นเป็นโทน Bright หรือโทนสว่างจ้าไปเลยนะครับก็ไม่ได้เข้าพวกสักเท่าไหร่นะครับในที่นี้นะตัวสุดท้ายที่ผมจะเทียบในที่นี้นะครับหลายคนน่าจะเดาได้เป็นหูฟังที่พักหลังเนี่ยผมฟังบ่อยแล้วผมหยิบมาฟังบ่อยๆเลยเป็นหูฟังในระดับราคาเป็นหูฟัง In-ear Multi Driver ในระดับราคาเกิน 5,000 บาทที่ผมหยิบมาใช้บ่อยๆนะครับ SIMGOT SuperMix 4นะครับราคาในตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เป็น Multi Driver เหมือนกันใช้ Dynamic Driver 1 ตัวนะครับแล้วก็ Plana 1 ตัวแล้วก็ Balance Armature 1 ตัวแล้วก็ Piezo คือแยกใช้ Multi Driver เลยการเปรียบเทียบในยกแรกนะครับลืมไปเมื่อกี้เนี่ย R-Full Performer 5ความไวก็สูสีกันนะใช้วอลลุ่มเท่าพอๆกันนะพอกันกับไอ้ Defiant นะครับ SIMGOT SuperMix 4เนี่ยนะครับไวน้อยกว่านิดหนึ่งในเพลง Company เนี่ยนะครับตัว Defiant เนี่ยใช้วอลลุ่ม91อย่างที่บอกนะตัว SIMGOT SuperMix 4ประมาณ98คือเร่งไปประมาณนึงนะครับต้องเร่งอีกประมาณคือขับยากกว่านะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ impedance ที่ค่อนข้างต่ำของ SuperMix 4นะครับประมาณ 6-7 โอห์มใช่ไหมเป็นเลขตัวเดียวนะครับในขณะที่ไอ้นี่32 โอห์มโอเคไม่เป็นไรตัว DAP ขับไหวทั้งคู่สำหรับการเปรียบเทียบในยกแรกนะครับโชคดีไอ้ SuperMix 4เนี่ยไม่มีอาการเพลียงพล้ำแบบ Performer 5นะครับโทนเสียงเปิดกระจ่างชัดเจนมาในโทนเดียวกันเลยนะครับเนื้อเสียงเนี่ยถ้าเทียบกันนะผมว่า SuperMix 4เนี่ยมีความเข้มข้นมีความ solid มากกว่า Defiant เล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากแต่เราฟังดูไอ้นี่มันเข้มกว่าเสียงมัน solid ภาษาต่างประเทศก็ใช้คำว่า solid คือมันเข้มมันอิ่มเข้มมากกว่านะครับทำให้ภาพรวมของเสียงของ SuperMix 4มันดูมีความกระชับกว่าคือมาแล้วไปนะในขณะที่นี่ผ่อนกว่านิดนึงนะจริงจัง SuperMix 4ฟังดูจริงจังเข้มงวดมากกว่านะครับทำให้เวลามันมีเสียงหลายๆเสียงประโคมเข้ามาเยอะๆนะครับตัว SuperMix 4คอนโทรลดูเหมือนจะคอนโทรลได้ดีกว่าแล้วก็มี inner detail นะครับคือรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดทีนึงเนี่ยฟังดูมีรายละเอียดจุ๋มหยิมมากกว่าตัว Defiant นะครับอย่างที่บอกนะในที่นี้คือต้องเทียบกันนะคือไม่ได้หมายความว่าไอ้นี้รายละเอียดจะน้อยแต่เมื่อเทียบกันเนี่ยไอ้ SuperMix 4เนี่ยมีแบบเขาเรียก inner detail อะที่ชัดเจนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือหูฟังอย่าง SuperMix 4เนี่ยครับถ้าคนที่ฟังแล้วชอบเนี่ยจะบอกว่าชัดดีนะครับสไตล์แบบนี้นะคือกระชับมาแล้วไปเก็บตัวดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะบอกว่าเสียงสไตล์ SuperMix 4เนี่ยมันตึงไปหน่อยนะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่รู้สึกว่า SuperMix 4ตึงไปหน่อยนะคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะชอบอะไรที่หย่อนลงไปนิดนึงอย่าง Defiant มากกว่าอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ทั้งคู่นะตัวเนี้ยเป็นหูคู่นี้เป็นหูฟังที่มีบาดแผลมีแผลค่อนข้างน้อยสำหรับผมนะเอาตามสไตล์ผมความรู้สึกผมนะคือผมเป็นนักรีวิวผมเป็นรีวิวเวอร์ผมชอบโทนเสียงที่ค่อนข้างเปิดเผยแต่เป็นการเปิดเผยที่ไม่ใช่โฉงฉางไม่ใช่แบบเปิดเผยแล้วแบบเละเทะไปหมดไม่อย่างนั้นไม่เอานะครับผมชอบเปิดเผยที่คอนโทรลได้ไม่ไบรท์เกินไปเสียงทุ้มไม่ได้เยอะจนกลบเสียงอื่นหมดเสียงกลางจะต้องลอยเด่นออกมานี่คือเสียงแบบที่ผมชอบเสียงกลางมันต้องไม่จมไม่ใช่โอ้โหเสียงทุ้มดีแหลมดีเสียงกลางถอยไปไกลเลยนุ่มๆเอานุ่มไว้ก่อนไม่เอามันจะต้องถ้าเกิดคอนเทนต์หรือว่าเพลงที่เราฟังมันจะนุ่มก็ให้มันนุ่มถ้าเกิดคอนเทนต์ที่เราฟังมันจะชัดก็ให้มันชัดผมชอบหูฟังสไตล์นี้ซึ่งทั้งคู่เนี่ยตอบโจทย์ทั้งคู่ผมบอกให้เลยนะถ้าให้เลือกคู่ใดคู่หนึ่งเนี่ยเลือกยากโดยเฉพาะที่ราคาที่มันต่างกันครึ่งแบบนี้นะครับพูดง่ายว่าถ้างบน้อยผมหยิบ Defiant แน่นอนแต่ถ้างบถึงเนี่ยผมอาจจะอยากได้ไว้2ตัวเพราะว่าถ้าวันไหนผมอยากฟังอะไรที่มันหย่อนไปหน่อยผมก็อาจจะหยิบตัวนี้มาแทนแต่ถ้า
พูดถึงเรื่องความคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่แถมมาหรือว่าน้ำเสียงที่ได้เนี่ยบอกเลยว่า Defiant คือ number one ในเวลานี้นะครับบนโต๊ะเนี่ย Defiant คุณภาพเสียงความคุ้มค่าบนโต๊ะนี้ผมให้ Defiant คือเบอร์ number one เบอร์หนึ่งนะครับในที่นี้นะคือท่านผู้ชมกว่าที่ผมจะได้ข้อสรุปเนี้ยผมฟังแล้วฟังอีกนะผมกลัวว่าแหมเราจะแบบของใหม่หรือเปล่าของใหม่มาต้องดีเสมอแต่ผมพอไปดูไปแทร็กดูประวัติในการรีวิวของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบของใหม่เสมอไปนะของใหม่บางอันผมก็ติเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคคราวนี้เรามาสรุปกันว่าผมรู้สึกยังไงกับจูเซียคอลแลบซีรีวิว Defiant ตัวนี้นะครับมันเป็นหูฟังโทนเสียงเปิดกระจ่างนะครับเมื่อเทียบกับหูฟังโทนเสียงสดใสด้วยกันเนี่ยนะมันมีความเป็นหรือหูฟังที่มีความเป็นมอนิเตอร์สูงด้วยกันนะครับ Defiant เนี่ยเป็นหูฟังที่ให้เสียงกว้างโทนเสียงกลางเปิดกระจ่างลอยเด่นออกมานะครับทุ้มและแหลมมีรายละเอียดดีแล้วก็ไม่ได้บ้าพลังมากจนเกินพอดีเสียงกลางกลางแหลมแล้วก็แหลมเนี่ยพวกโทนเสียงข้างบนนะครับมีรายละเอียดออกมาชัดเจนแต่ไม่ติดแห้งกล้านในที่นี้ผมไม่ได้หมายความว่าฟังอะไรมันจะไม่แห้งหมดนะคือถ้าคอนเทนต์บันทึกเสียงไม่ดีมันก็แห้งครับนะแต่ผมพิจารณาจากประสบการณ์จากการทดลองฟังเปรียบเทียบเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันจะแห้งมันไม่ใช่ความแห้งที่มาจากตัวหูฟังถ้าคุณฟัง Defiant แล้วแห้งพอจะประเมินได้ว่ามันเป็นความแห้งที่มาจากตัวซอสตัวเพลงตัวอะไรอย่างนี้เองนะครับคืออันนี้ผมลองฟังแล้วถึงจะพูดได้นะครับการควบคุมเสียงตลอดย่านความถี่เนี่ยทำได้ในระดับดีมากคือการรักษาโทนบาลานซ์ความสมดุลของทุ้มกลางแหลมของไอหูฟัง Defiant ตัวเนี้ยผมถือว่าอยู่ในเป็นหนึ่งในหูฟังที่คอนโทรลเสียงตลอดย่านความถี่ได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับติดอยู่ในหนึ่งในหูฟังที่สามารถรักษาโทนเสียงทุ้มกลางแหลมได้ไม่ให้มันมีอะไรแวดออกมาหรือพีคออกมาเนี่ยตัวเนี้ยถ้าพูดถึงหูฟังที่มีคุณสมบัติอย่างเงี้ยไอตัว Defiant เนี่ยต้องติดหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับบาลานซ์เสียงดีแต่อย่างที่บอกไม่แปลนไม่พีคเกินงามนะครับเพราะฉะนั้นในงบเท่านี้นะ 3,000 กลางๆเนี่ยผมว่าหูฟังรุ่นนี้ทำให้ทีมออกแบบของคู่แข่งนะครับปวดหัวแน่นอนนะครับแล้วข้อสรุปสั้นๆของผมก็คือ Defiant นะครับเป็นหูฟังที่ฟังดูไม่เหมือนหูฟังราคา 3,000 กว่าบาทนะครับชัดเจนไหมครับเป็นหูฟังราคา 3,000 กว่าบาทที่เสียงเนี่ยเสียงไม่เหมือนหูฟังราคา 3,000 กว่าบาทเสียงมันดีกว่า 3,000 กว่าบาทมากๆจริงๆอย่าถามผมนะว่ามันควรขายเท่าไหร่เขาขายที่ราคานี้ดีละเราจะได้จับซื้อหาจับต้องมันใช้งานได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงหูฟังผมอยากจะพูดถึงเครื่องเสียงที่อยู่ในกลุ่มชายไฟหรือว่าChina Hi-Fiนะคราวที่แล้วไม่ใช่คราวที่แล้วช่วงแรกเนี่ยเราพูดถึง Force V3 Mono ใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องบ้านสเตอริโอเพราะฉะนั้นในกลุ่มถ้าพูดถึงชายไฟในกลุ่มหูฟัง Hybrid In-Ear เนี่ยนาทีเนี้ยผมชอบไอ้ตัวนี้มากผมบอกเลยผมชอบไอ้ตัวนี้มากและผมจะใช้มันเป็นหูฟังอ้างอิงนะครับส่วนตัวนะเวลาจะฟังโน่นฟังนี่ฟังเปรียบเทียบเนี่ยถ้าหยิบหูฟังในงบไม่เกิน 5,000 บาทนะหรือว่าช่วง 3,000 กว่าบาทช่วงเนี้ยก่อนหน้านี้เป็นซีโร่เรทก่อนหน้านี้ไปบอกเลยเป็นซีโร่เรทแต่ตอนนี้ไอเนี้ยกินซีโร่เรทไปแบบคนละเรื่องนะคนละเรื่องเพราะฉะนั้นณเวลาต่อจากนี้ไปช่วงเวลาต่อจากนี้ไปสำหรับหูฟังระดับที่ไม่ใช่ entry level นะแล้วก็ไม่ถึงแบบ 5,000 บาทไอตัวเนี้ยคือตัวแรกที่ผมจะหยิบมาใช้งานนะครับใครที่ดูรีวิวตัวจูเซียคอลแลบตัวซีรีวิว Defiant ตัวนี้แล้วชอบใจนะผมฝากคนละ1 ไลค์นะครับคนละ1 ไลค์